ดีครับคลิปนี้ผมมาลองดำน้ำหลังฝนตกครับน้ำออกจะมัวๆหน่อยนะครับแต่ก็พอมองเห็นอยู่นะครับเปลี่ยนมาหมายใหม่ครับตีน้ำเรียกปลาครับตีปุ๊บมาปั๊บเลยครับชะโดป๊อกล้วนๆเลยครับเปลี่ยนหมายใหม่ครับหมายนี้ปลามีครับแต่ว่าไม่เข้ามาใกล้ครับขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับกดติดตามด้วยนะครับ